วัสดีครับ และนี่คือเสียงจากระบบ PXW ขอแจ้งการพยากรณ์ความรู้สึกของคุณในคืนนี้ เราพบว่ามีแนวโน้มที่อุณหภูมิจะลดลงเฉียบพลัน ความเงียบงันจะปกคลุมไปทั่วทั้งใจ คนที่ยังจมอยู่กับความสัมพันธ์ในอดีตอาจโดนความเหงาเข้าแทรกซึมโดยไม่ทันตั้งตัว ขอแนะนำให้คุณอบกอดตัวเองให้ดี อย่าปล่อยให้ความเย็นชากัดกินไปทั้งใจสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ